อยากทอดนี้อยากฝากชีวิตอยากคิดมาพอผิวเรื่องเหลืองทองดังทองเจองานวัดแข่งเรือข้าหลวงมันหลวงมาต้องน้องยืนดูเรืออยู่เรือตะลิงริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดกรองงานวัดงานหลวงส่วนพ่อและนาสิลูกใครจะไปสู่ขอทำนาหาทุนบนบ้านบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บไว้พอจะขอแต่งงานกับน้องสาวงามพิจิตรอดีตชาละวันเธอลูกใครกันเล่าจาแม่จันแสงใสหรือเป็นเชื้อชาติทายาทอภังทองอยากเป็นตะเข้ไหว้แม่ข้าน้องพากลับมาท้องคลองคลอแน่นอน งานวัดงานหลวงบวงสรวงพ่อเพชรแม้หน้าเสร็จลูกใครจะไปสู่ขอทำนาหาทุนบนบ้านบนหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอจะขอแต่งงานกับน้องสาวงามพิจิตรอดีตชาละวันเธอลูกใครกันเล่าจาแม่จันแสงส่องหรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทอง